เนี่ยคลองบางลำพูใสสวยเปล่าเลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยลำพูซอย371ไปเลือกซื้อเลือกหาผักกันได้ครับผักสดๆผลไม้มากันนะครับเอาไว้ดูเลือกซื้อกันก่อนนะครับผักสดผลไม้เลือกดูเลือกซื้อกันได้นะครับผักสดผลไม้มากันแล้วครับใช่ห้ามไงอ่ะเดี๋ยวก่อนให้คุยคันนี้ไป
ำได้ว่ามันเป็นเหมือนสาราวินนี้นะคือสาราตกค้างแล้วมันจะเป็น บ้านเฉยๆไม่ต้องซื้อดอกไม้เฉยๆใช่ไหม ไม้เข้าด้วยซื้อดอกไม้ด้วยนี่ไงซ้ายค่ะซ้าย ตังค์ไม่ได้ใช้ด้วย อะไรมันไม่กินหมันฝั่งเขา